คำถามสัมภาษณ์งาน Agoda EP ที่2นะครับจริงๆแอดเคยทำคลิปนะแชร์คำถามสัมภาษณ์งานเนาะของ Agoda ไปแล้วนะครับคลิปตอนนั้นเนี่ยจะเป็นการว่าเฮ้ยคุณสามารถดูกราฟเทรนไลน์เป็นไหมนะครับดูช่วงพีคช่วงดรอปของตัวกราฟเป็นหรือเปล่านะครับอันเนี้ยก็อย่างที่ท่านทราบนะว่า Agoda เนี่ยมีสเต็ปหรือขั้นตอนในการสัมภาษณ์งานค่อนข้างจะเยอะมากใช่ไหมตั้งแต่รอบสอบข้อเขียนรอบสอบสัมภาษณ์รอบสอบสัมภาษณ์กลุ่มอะไรเงี้ยครับคำถามที่ต่อมาจากคลิปนั้นนะว่าพอคุณสอบผ่านข้อเขียนแล้วเนี่ยคำถามสัมภาษณ์ที่คุณเจอกับคนเลยเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับคำถามเนี้ยนะครับเป็นสำหรับงานสาย DA นะหรือ Data Analyst นะครับเผื่อใครสนใจคำถามเนี่ยมีคำถามเดียวเลยจากโค้ดชุดนี้เป็นโค้ด Python เนาะถาม3คำถามครับฟังก์ชันเนี่ยมันทำงานยังไง Input ที่เข้าไปนะครับในตัวของฟังก์ชันเนี่ยมันคืออะไรและเอาพุทสุดท้ายถ้าเรากดรันโค้ดชุดนี้เนาะจะได้อะไรออกมาฟังดูก็เหมือนง่ายนะผมบอกเลยครับว่าคำถามเนี่ยครับเขาเช็คแค่อย่างเดียวเลยว่าคุณเข้าใจตัวโค้ด Python ชุดนี้หรือเปล่านั่นเองยิ่งยุค AI นี่ก็บางคนอาจจะละเลยนะในการเขียนไปแล้วแต่ก็เราต้องอ่านเป็นนะครับใช้งานเป็นเหมือนกันแนะนำครับให้ทุกคนนะครับลองกดหยุดพอสคลิปนี้ก่อนนะแล้วก็ลองทำดูก่อนลองกดพอสที่คลิปนี้ก่อนนะครับแล้วก็กดเล่นต่อเพื่อดูเฉลยกันทุกคนก็น่าจะได้ลองทำกันแล้วเนาะนะครับคำตอบเป็นยังไงก็มาแชร์ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับอันดับแรกตัวของ method เนาะหรือฟังก์ชันของใน Python นะครับเราต้องแบ่งก่อนมันมีอยู่2ส่วนคือส่วนตรงนี้พาร์ทหนึ่งตรงนี้ครับมันคือส่วนของการสร้าง method หรือสร้างฟังก์ชันที่จะใช้งานใช่ไหมข้อสังเกตเลยก็คือจะมีคำว่า def นะครับเพื่อเป็นการ define นะว่าฟังก์ชันนั้นชื่อว่าอะไรนะครับและตรงนี้คือ input ซึ่ง input เนี่ยสามารถมีได้มากกว่า1นะก็เลยมี input 2 จุดตรงนี้นะครับก็คือ input ผ่านตัว transaction นะครับกับตัว threshold เนาะและส่วนที่2ครับคือส่วนด้านล่างตรงนี้ครับมันคือการ call function หรือเรียกใช้ตัว method นะครับเข้ามานั่นเองดังนั้นเราต้องดูก่อนครับว่าการ call method เนี่ยเขา call อะไรครับแบบแรกเขามีการสร้างตัวแปร output ใช่ไหมแล้วก็เรียกใช้ method summary cell ซึ่งก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วโดยนะครับตัว parameter ที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยเขาจะใส่หลังวงเล็บอย่างเงี้ยเนาะก็คือตัวแปรของ data ถามว่า data อยู่ไหนนะครับ data ก็อยู่ข้างบนตรงนี้ตึ๊บซึ่ง data เนี่ยนะครับถูกเก็บเป็น list อยู่เห็นไหม list นะครับเป็นชื่อเป็นประเภทตัวแปรหนึ่งเนาะก็คือมันมีตัวก้ามปูแบบเนี้ยครับครอบอยู่บวกนะครับกับตัวของ dictionary พอมีตัวปีกกายไหมพูดง่ายคือเขาเก็บข้อมูล list นะครับของข้อมูลเนาะว่ามีคีย์นะชื่อสินค้าใช่ไหม value คือเสื้อยืดแล้วก็ราคาเนาะ amount คือ 1,200 นะครับstructure ของการเก็บข้อมูลบนเว็บ database เนาะมันก็จะมักที่จะเก็บเป็นแบบ dictionary แบบฟังก์ชันนะครับหรือ method summary cell เนาะโดย input ก็คือตัวแปร data ตาม list หรือ dict นี้นั่นเองแปลว่าเนี่ยเราตอบได้ละว่า input เนี่ยมันคือตัวแปร data ใช่ไหมครับแล้วก็มันคือหน้าตาแบบนี้เนาะที่ผมพูดถึงไปต่อมาที่ยากคือฟังก์ชันนี้ทำงานยังไงกับ output มันคืออะไรใช่ไหมแปลว่าครับเขายัดไอ้ก้อนเนี้ยที่เราพูดถึงมาเนาะไอ้ก้อนเนี้ยยัดเข้ามาอยู่ในตัวของ transaction นี้ถามว่ารู้ได้ไงล่ะเพราะว่าปกติแล้วนะครับการ call function เนาะเราใช้ parameter กี่ตัวก็ต้องบอกตามนั้นใช่ไหมครับแต่เนี่ยถ้าเราบอกแค่ตัวเดียวนะครับลำดับของการใส่ parameter เนี่ยก็คือบอกแค่ตัวแรกเท่านั้นก็คือตัวของ transaction นั่นเองและด้วยตัว threshold นะครับมีเห็นไหมมีการใส่ value แล้วว่าเท่ากับ 1,000 แปลว่าตัวแปรเนี่ยไม่ว่าจะ call กี่ครั้งนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 เสมอนั่นเองเป็นค่าคงที่ทีนี้ก็มาลงลึกนะครับตัวของโค้ดข้างในบ้างนะว่ามันคืออะไรยังไงนะครับโค้ดนะในตัว method summary cell เนี่ยอันดับแรกครับเขามีการสร้างตัวแปรใช่ไหม result เท่ากับอันนี้เป็นการประกาศตัวแปรของตัวดิกเนาะรอไว้ก่อนเพราะถ้าลองดูนะครับในตัว method เนี่ยก็จะมีตัวคีย์เวิร์ดคำว่า return เนาะเพื่อบอกว่าสิ้นสุดแล้วตัวของ method เนี่ยจะ return อะไรไปก็คือ return ตัวแปร result ซึ่งถูกสร้างจากตรงนี้นั่นเองแปลว่าสุดท้ายเราต้องมาดูเนาะว่า result คืออะไรเพราะมันจะคือคำตอบของตัว output ครับว่าเราจะได้อะไรไปนั่นเองจากนั้นครับมีการใช้ for loop เนาะประกาศตัวแปรที่ใช่ไหมขึ้นมาตั้งหากและ loop ในตัวของไส้ข้อมูลใน transaction แปลว่ามันจะคอยไปวิ่งไล่เก็ตครับว่า
ตัว product คืออะไรตัว amount คืออะไรเพื่อไป get value ของแต่ละ key นะครับของในตัวแปร data นั่นเองเพราะตัวนี้ transaction เนี่ยมันเท่ากับ data เนาะจากที่เราคุยกันก่อนจากนั้นครับมีการสร้างตัวแปรเพื่อแยกนะตัวของ key อันเนี้ยในของตัวแปร dict นะว่าเฮ้ย product ดึงมาแค่ตัวของ value product นะ amount ดึงมาเฉพาะของ amount นะเพราะว่าเขาจะทำการนะครับเช็คผ่านเงื่อนไข if มีเงื่อนไขเพิ่มมาแล้วว่าถ้า value amount เนาะตรงนี้เนี่ยพวกเนี้ย4 transaction เนี้ยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ threshold ก็คือ 1,000 ใช่ไหมให้มาเข้าในเงื่อนไขนี้แต่ถ้าไม่ใช่เป็นไงครับก็จะออกไปเลยมาตรงนี้นะปุ๊บแล้วก็วนลูปเข้ามาในตัวของ for loop เพื่อวิ่งไล่นะครับใน transaction ต่อไปเดี๋ยวผมจะก็ค่อยมาไล่ทีละลูปเนาะว่ามันจะไล่นะครับเก็ตยังไงบ้างซีนแรกครับพอเราเข้า for t intersection เนาะ product เท่ากับนี้ amount เท่ากับเนี้ยแปลว่า transaction แรกนี้จะถูกเรียกใช้ใช่ไหมก็จะมาเข้าเงื่อนไขครับว่าamount ของตัวเสื้อยืดตัวแรกเนี่ยมีค่ามากกว่า threshold หรือ 1,000 หรือเปล่าซึ่งก็ใช่ไหมก็เลยเข้ามาตรงนี้ถามต่อว่าแล้ว product นั้นน่ะเคยอยู่ใน result ไหมก็คือเคยมีอยู่ในตัวแปรของ dict นะครับที่เข้ามาก่อนหน้าไหมซึ่งมันเป็นตัวแรกใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยมันยังไม่มีเนาะก็เลยจะเข้าเงื่อนไขที่2ต่อนะครับเพื่อเป็นการสร้างนะครับเพิ่มเนาะสมาชิกเข้าไปในตัวของ result นั่นเองว่าproduct เนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับเขาเท่ากับ0และ total เท่ากับ0นั่นเองแปลว่าการรันครั้งแรกนะเราจะได้ว่าครับในตัวแปรของ result เนี่ยจะมีค่านะครับเท่ากับตัวของ product เสื้อยืดแล้วก็ข้างในนะครับจะเป็นdict อีกทีหนึ่งว่าเขาเท่ากับ0และ total เก็บเป็น key และ value นะเท่ากับ0เหมือนกันแบบนี้จากนั้นครับก็ค่อยมาไล่อ่านตรงนี้เนาะว่ามีการอัปเดตนะว่าถ้า result เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับตัวมันเองอันเนี้ยบวกเท่ากับเนี่ยมันคือการอ้างอิงถึงตัวแปรเดิมเนาะแล้วก็บวกไปอีก1ครั้งนะครับทีเนี้ยค่าเนี่ยจะมีการอัปเดตแล้วว่ามีค่าเท่ากับเลข1เพราะ0บวก1เท่ากับ1ใช่ไหมต่อมา total นะครับ total ก็คือตัวมันเองนะครับที่มีอยู่เดิมบวกกับ amount ที่มีอยู่ในตรงนี้ก็คือ 1,200 ตัวมันเองที่มีอยู่เดิมเนี่ยคือ0ใช่ไหมบวกอีก 1,200 ตรงนี้จะถูกอัปเดตว่าเป็น 1,200 นั่นเองจบการวนลูปครั้งแรกนี่ทุกคนน่าจะพอทันนะแล้วก็ไปขึ้นลูปใหม่เพื่อไปไล่หยิบลายที่2เนาะเข้ามาดูต่อนั่นเองการวนลูปครั้งที่2นะครับครั้งที่2เนาะ product ชื่อกางเกง amount 800นะก็เข้ามาปุ๊บใช่ไหมแต่ตรงนี้เห็นไหม amount มีค่ามากกว่า threshold หรือเปล่าตรงนี้ amount เป็นอะไรครับเป็น800ซึ่งมันไม่ถูกต้องเนาะเพราะว่า800ไม่ได้มากกว่า 1,000 นะครับดังนั้นเนี่ยตัวของ transaction กางเกงก็จะออกไปเลยแล้วก็วนมาตัวของ transaction ที่3นะครับคือตัวของเสื้อยืดนั่นเองแปลว่า transaction ที่2เนี่ยจะมี result เหมือนกับข้างบนเลยก็คือมีแค่ตัวเสื้อยืดแล้วก็เขา1 total 2total 1,200 เป็นต้นตัวต่อมานะครับตัวของตัวที่3นะครับเสื้อยืดเหมือนเดิมเนาะนะครับเอาเมาส์ 1,500 ซึ่งก็มากกว่าthresholdแล้วแปลว่าก็เข้าเงื่อนไขนี้นะครับไม่ได้หลุดออกจากลูปไปโปรดักต์นี้ยังอยู่ใน result ไหมก็คือไอ้เสื้อยืดเนี้ยเคยอยู่ใน result นี้ไหมคำตอบคือมันมีแล้วใช่ไหมเพราะว่ารายแรกเนี่ยมันเข้ามาแล้วนะครับตาม result ตามตัวแปรของ result ตรงนี้ทีนี้แปลว่าจะไม่มีการสร้างนะครับตัวของเงื่อนไขตรงนี้แล้วว่าเขา0 total 0เนาะมันก็จะโดดนะครับมาข้างล่างเลยตรงนี้ว่าเป็นการอัปเดตนะว่าค่าค่า total เนี่ยมันคือการบวก1และ amount เนี่ยคือเอาเลขตรงเนี้ยมาบวกทับกับที่มีอยู่เดิมนั่นเองแปลว่าการวนลูปครั้งที่3 result นะครับจะมีค่าเท่ากับเสื้อยืดเขาเท่ากับ2ละแล้วก็ total มันคือ 1,200 นะครับที่มีอยู่เดิมตรงนี้ใช่ไหมบวกกับอีก 1,500 ครับกลายเป็น 2,700 ประมาณนี้นะครับสุดท้ายหมวกamount 2,000 ใช่ไหมก็จะเข้าลูปมาปุ๊บมากกว่า 1,000 อยู่แล้วใช่ไหมก็เข้ามา product เคยมีไหมไม่เคยมีเนาะตัวของหมวกนะครับก็มีการสร้าง transaction ใหม่บวกไปอีก1แล้วก็ค่า total กับ amount ใช่ไหมดังนั้นลูปครั้งสุดท้ายเนี่ยหรือครั้งที่4นะครับ result เนี่ยไอ
ค่าเดิมเนี่ยก็จะมีอยู่นะเสื้อยืดบาๆไปแต่มันจะแลกด้วยนะครับตัวของหมวกมีค่านะครับเขาเท่ากับ1แล้วก็ total เท่ากับ 2,000 นั่นเองอันนี้คือคำตอบของโจทย์ข้อนี้ในพาร์ทของ output นะตรงนี้ตึ๊บว่าหน้าตาเป็นไงก็คือสุดท้ายเนี่ยจะได้ตัวของ dict นะครับที่เป็นเก็บ key และ value เนาะว่า product นั้นนะครับมีรายละเอียดเนาะจำนวน total เป็นยังไงแล้วก็มีสินค้าอื่นไหมบาๆไปหลักการทำงานก็อย่างที่ผมอธิบายไปนะว่าเช็คการทำงานยังไงนะครับเช็คแต่ละตัวนะมีการวัดค่าเทสโชถ้าไม่เคยมีอยู่นะครับก็มีการให้ value เขา0 total 0นั่นเอง